รื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ฉันจดบันทึกไว้หมดแล้ว ไปหาที่บ้านได้เลย เราดู จะมี นี่ ส ก่อ มุ น ด สิ บันทึก1 เล่มในนั้นมีรายละเอียดที่รับส่วนจากตระกูลจั่ว ทาง ICAC ต้องขอบคุณนายมาก สมุดบันทึกของนายมีเงินรถนาฬิกาที่จั่วถิงกวงให้นายระบุไว้ชัดเจน พวกเราหายเหนื่อยไปเยอะ ที่อัดเสียงนี่ด้วยบันทึกเสียงของปี้หยงเจียนก่อนตายว่าเขาเป็นสายของตำรวจทำงานเก็บหลักฐานของจั่วถิงกวงนายช่วยตรวจสอบหน่อยอย่าให้รุ่นพี่ของฉันตายเปล่า โอเค มาทางเราก๊อปปี้ไว้แล้วจะส่งมอบให้ตำรวจเลย ขอบใจ กาแฟของ ICAC อร่อยดีนะ มีอะไรให้ดื่มอีกไหม นายไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยจะกินบะหมี่ยังได้เลย ฉิงจี้ไหมคะ อยู่ข้างล่างนี่เองอร่อยมากค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่รีบๆเขียน รับทราบ เรากับอาปี้รู้จักกันตั้งแต่เด็ก ฉันนึกไม่ถึงว่า เขาจะหักหลังคุณ ในมือเขามีหลักฐานของเราเยอะมาก อย่าให้ตำรวจสืบรู้เด็ดขาด ไม่ต้องห่วงหรอกเธอส่งคนไปคนที่บ้านเขาแล้ว เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย ทุกคนจะปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วง อย่าลนลานกันเองเด็ดขาด ตอนนี้เราเสียไป2 คน หลังจากนี้ต้องเริ่มต้นวางแผนใหม่ นี่ก็หลายวันแล้ว พ่อฉันยังไม่ฟื้น ถึงฉันจะชินกับการอยู่คนเดียวมาหลายปี ชินกับการไม่มีเขาอยู่ด้วย แต่ว่าฉันก็คิดถึงเขามาก ความทรงจำในอดีตของฉันกับเขาเลือนรางมาก ฉันเกือบจะลืมไปหมดแล้ว ฉันหวังว่าเรา2 คนพ่อลูกจะช่วยกันสร้างความทรงจำมากกว่านี้ ซ่อมแซมความสัมพันธ์ของเรา บนโลกใบนี้ฉันเหลือญาติแค่เขาคนเดียว ฉันเสียแม่ไปแล้ว ไม่อยากเสียพ่อไปอีก เราแตกหักกันมาตั้งหลายปี เพิ่งจะคืนดีกันได้ไม่นาน ที่ไหนได้ เขากลับทำความผิดแถมยังหมดสติไปตั้งนานทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้สักที ถึงเขาจะทำให้ฉันผิดหวังหลายครั้งแล้ว แต่ฉันก็ไม่อยากสูญเสียเขาไป จะยังไงซะ เธอก็รู้แล้วว่าพ่อรักเธอที่สุด เขารู้ว่าเธอรักเขา แค่นี้ก็พอแล้ว ฉันเข้าใจแต่ว่าฉันยังรับไม่ได้ บนโลกใบนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงได้ แต่ความเป็นญาติไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้เลยจำไว้ ไม่ว่ายังไง เขาเป็นพ่อของเธอ เขาต้องอยากเห็นเธอมีความสุข เธอต้องเข้มแข็ง ไม่เป็นไร เธอยังมีฉันมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ICAC เราค้นเจอแล้ว เราเจอคนดูแลมูลนิธิการศึกษาจั่วทิ้งกวงแล้ว เพราะว่าการบริหารเงินมีปัญหา หงไปเหนียนกับลินดาลีเป็นชนชั้นสูง แต่ดูนี่ นี่คือกฎในการรับทุนการศึกษา ระบุไว้ว่าผู้ยื่นขอต้องมาจากครอบครัวรายได้ต่ำแต่จัวถิงกวงจงใจหลีกเลี่ยงระบบตรวจสอบของกรรมการมูลนิธิ สั่งให้คนดูแลเพิ่มชื่อของลูกสาวพวกเขาลงไป เท่ากับจัวถิงกวงใช้เงินบริจาคช่วยเหลือพรรคพวกโดยพลการ แล้วก็พวกเราพบว่า ปี้หยงเจียน หงไปเหนียน ลินดาลี ฟู่เทียนเย่ากับเจียนจื้อเว่ยซื้ออาคารเก่าไว้ในเวลาเดียวกันซอยเดียวกัน แล้วก็ยังขายให้อสังหาถิงหุยเหมือนกัน ประเด็นคือราคาสูงกว่าราคาตลาด 1-2 เท่าตัว เจเฟิงผู้กำกับหลีฟื้นแล้ว พ่อ เป็น
เป็นไงบ้างคะ ฉันตรวจร่างกายแล้ว หมอบอกว่าไตของฉันบริจาคให้พ่อได้ หลังจากนี้เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันดีๆ พ่อต้องสู้ๆนะ รู้ไหมพ่อ เสี่ยวซาน ลูกยกโทษให้พ่อแล้วเหรอ ฉันอยากให้พ่อรู้ว่า ไม่ว่าพ่อจะทำอะไรลงไป ฉันยกโทษให้ทุกอย่าง แต่ถ้าพ่อทำความผิดไว้จริง ๆ ฉันอยากให้พ่อไปมอบตัวซะ แต่ฉันไม่อยากให้เธอเห็นพ่อติดคุก เราเป็น ICAC เหมือนกัน พ่อควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช่เหรอ ฉันยอมให้พ่อเป็นนักโทษ ดีกว่าเห็นพ่อเป็นคนชั่วที่หนีความผิด ห้องผู้ป่วยคุมขัง เป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรแน่นะ ไม่เป็นไร อืม ฉันจะเกลี้ยกล่อมพ่อให้เอง อืม คุณไปเยี่ยมเจยฉิงเถอะ เอ๊ะ พี่ใหญ่ วันนี้เจฉิงดีขึ้นบ้างไหม ก็ยังเหมือนเดิม พี่ใหญ่ ฉันรู้นะ เกี่ยวกับข้อมูลมูลนิธิศึกษาจั่วถิงกวง พี่เป็นคนส่งให้ ICAC ตอนนี้ข้างกายจัวถิงกวง ขาดคนไป2 คนแล้ว คนแรกคือปี้หยุงเจียน คนที่2คือหลี่เจิ้งเทียน คนต่อไปต้องเป็นลินดาลี คนที่4คือเจียนจื้อเว่ยตามด้วยหงไปเหนียนฟู่เทียนเย่าและคนสุดท้าย จัวถิงกวง ฉันรู้ว่าพูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ฉันอยากให้พี่หยุดจริงๆนะ เราทำเพื่อความยุติธรรมเหมือนกัน แต่ ICAC ทำตามกฎหมาย พี่ไม่ใช่ พี่ก็รู้ว่าโจถิงกวงเป็นยังไง ฉันไม่อยากเห็นพี่เป็นอะไร ถ้ามีวันหนึ่งที่ฉันต้องถูกจับ นายอย่าเสียใจเด็ดขาด ถ้านายเป็นคนจับพี่เอง พี่จะรู้สึกเป็นเกียรติ พี่มีเรื่องจะเตือนอีก เพื่อซื้อตึกแล้วจัวถิงกวงทำได้ทุกอย่าง จับตาดูจัดสรรที่ดิน เจียนจื้อเว่ย คุณจั๋ว เมื่อกี้ผมประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง พวกเขาบอกว่ารัฐบาลยอมรับข้อเสนอเมืองสีเขียว เพื่อสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้วจะอ้างอิงกับกฎหมายมาตรฐาน การจัดสรรที่ดินฮ่องกงจะให้ผ่านมติภายใน3 เดือน คุมเข้มการก่อสร้างโซนหลงเฉิง ไปตามหัวหน้าร่วมมา โอเค ดังนั้นถ้าหากคุณจั๋วอยากให้โปรเจกต์หลงเฉิงเป็นไปตามแผนที่วางไว้ จะต้องกระชับเวลา ยื่นขออนุญาตก่อนที่จะใช้กฎหมายใหม่ และเริ่มงานก่อสร้างโดยเร็ว ความหมายของคุณคือผมต้องได้กรรมสิทธิ์เลขที่ 38-60 ถนนมู่เหมียนภายใน 3 เดือน ถูกต้อง รวมหัวกันจริงๆด้วย บอสครับ เลขที่ 38-60 ถนนมู่เหมียนเราได้กรรมสิทธิ์มา 78% แล้ว ยังเหลือผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ติดต่อได้ 5 กรรมสิทธิ์ มีรายย่อยที่ยังติดต่อไม่ได้
ถ้าคนพวกนี้ยอมขายให้เราหมด เราจะได้กรรมสิทธิ์เกิน 80%ถึงเพดานบังคับซื้อแล้ว ต้องใช้เวลาอีกนานไหม ภายใน 3 เดือนไม่น่ามีปัญหา ถนนมู่เหมียน เข้ามาค่ะ คนนี้ลูกผู้น้องฉันเองค่ะ ได้เวลาคืนบ้านให้คนแล้ว 7 ปีมานี้ได้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่า ผมกับเพื่อนๆเปิดออฟฟิศด้วยกัน ช่วยหลายๆ คนมีความรู้เพิ่มขึ้น ขอบคุณมากเลยนะครับ ดีแล้วล่ะ แต่ผมอยากถามหน่อยทำไมคุณถึงดื้อไม่ยอมขายบ้าน อย่ามองฉันแบบนั้นสิ ฉันมีกรรมสิทธิ์ 20% ของตึกนี้ เราไปตรวจให้ละเอียดนะเข้ามา คุณจาง ผู้กำกับหลีว่าไงบ้าง หมอบอกว่าอาการฟื้นตัวไม่เลวสอบปากคำได้แล้ว เซลซานเกลี้ยกล่อมเขาแล้ว แต่ก็ไม่ยอมมอบตัว ไม่ยอมเล่าเรื่องของมาร์ติน แล้วได้หลักฐานมามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าคิดจะทอดแหจับมาร์ตินให้หมด ปากคำของผู้กำกับหลีสำคัญมากค่ะ ทุกครั้งที่ ICAC จับพวกเขา ผู้กำกับหลีเป็นคนปล่อยพวกเขา แปลว่าผู้กำกับหลีรู้ดีว่าแต่ละคนทำอะไรผิดบ้าง รู้แม้กระทั่งว่าหลักฐานกับพยานอยู่ที่ไหนด้วยนะ แม้แต่เสี่ยวซานยังขอให้เขามอบตัวไม่ได้ แล้วใครจะกล่อมเขาได้คะ เย่ วันนี้หัวหน้าจางอารมณ์ดีนะครับ ลูกน้องทำงานเก่ง ฉันก็อารมณ์ดีสิ เอ๊ะเหมือนนายอารมณ์ไม่ดีนะ มีอะไรไหม ICAC มีหนอนรวมหัวกับคนชั่ว เป็นไปได้ด้วยเหรอ ใครกัน ผมว่ามันน่าละอาย ผู้กำกับต่อต้านคอร์รัปชันชื่อหลีเจิ้งเถียน ผู้กำกับต่อต้านคอร์รัปชันอาเถียนไงผู้กำกับต่อต้านคอร์รัปชันเขาเป็นลูกน้องมือดีของฉันเลยนะ หัวหน้ารู้จักเขาเหรอครับ ฉันเป็นคนสอนเขาเอง ก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งจะนายว่าอาเถียนทำไมนะ เขาคือเกลือเป็นหนอนช่วยเหลือคนชั่ว ฉันไม่เชื่อ เขาไม่ทำแบบนั้นหรอก ไม่มีหลักฐานยืนยัน อย่าปรับปรำลูกน้องคนเก่งของฉันนะ คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้ทำทำไมถึงไว้ใจเขาขนาดนี้ เขาไม่ยอมเอาตัวไปเกลือกลั้วหรอก เขาพูดบ่อยๆว่า เขาจะไม่ลืมความตั้งมั่นที่อยากเป็น ICAC ฉันซาบซึ้งในความตั้งใจของเขา ถึงให้เขามาอยู่ทีมเดียวกัน ตอนนี้เขานอนอยู่ในห้องผู้ป่วย บอกว่าพูดอะไรจำไม่ได้แล้ว งั้นเหรอ ก่อนหน้านี้บาดเจ็บตอนปฏิบัติหน้าที่ ยังอยู่โรงพยาบาลเหรอ หัวหน้าจางอยากไปเยี่ยมเขาไหม ดื่มน้ำค่ะ อาเถียนหัวหน้าจ้า คดีที่ทำอยู่ลำบากมากทำได้ดีนะ คดีอะไรเหรอ คดีปลอมแปลงไง พอพ่อผมเกษียณแล้ว มักจะคิดถึงเรื่องในอดีต นายกับอาหัวน่ะ ใช้เวลา1 ปีเต็มๆทำโอทุกวันทำจนใครๆก็ว่า พวกนายทำให้กฎเสื่อม แต่ก็ต้องขอบคุณที่พวกนายสู้เป็นสู้ตาย จนปิดคดีนี้ได้ มีลูกน้องอย่างนาย ฉันภาคภูมิใจมาก อาเถียน นายกับอาหัว2 คน เป็นลูกศิษย์ที่ฉันรักมาก มีพวกนายอยู่ ICAC ฉันหายห่วงเลย ฉันรู้นะ นายยอมทิ้งเงินเดือนสูง สอบติด ICAC ฉันยังจำได้ วันที่นายมาสอบสัมภาษณ์ ฉันจ้องไปที่ตาของนาย โอ้โหฉันดูแววตาของนาย เปลวไฟที่ลุกอยู่ในตานาย แทบจะจุดประกายฉันเลย นายจำได้หรือเปล่า ว่าตอนนั้นนายพูดอะไรกับฉัน นายบอกว่า ไม่ว่าวันหน้าจะเลื่อนไปอยู่ที่ตำแหน่งไหน ผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้าง นายจะไม่ลืมความตั้งมั่นของนายเลย เพื่อที่จะทำตามคำพูดของตัวเอง มีครั้งหนึ่งนายเกือบตายไปแล้วจำไม่ได้แล้วเหรอ
หา ICAC ห้องสอบปากค สมาชิกหลักของมาร์ตินมี 5 คน จัวถิงกวง ปี้ยงเจียน ฟู่เทียนเย่า หงไปเหนียน กับลินดาลี แล้วคุณกับเจียนจื้อเว่ยล่ะ เราเพิ่งเข้าไปช่วงหลัง ไตของผมเริ่มมีปัญหาเมื่อ10 กว่าปีก่อน 4 ปีก่อนหมอบอกผมว่า ต้องเปลี่ยนไตถึงจะรอดตาย เรื่องมันบังเอิญมาก ตอนผมไปหาหมอ เจอจัวถิงกวง เขาจำผมได้ ตอนอายุ 20 กว่าเคยคุมตอนเขาติดคุก หลังจากนั้นเขาให้คนตรวจสอบผม รู้ว่าผมป่วยเป็นโรคไต เขาบอกว่า จะหาลู่ทางเปลี่ยนไตให้ผม เงื่อนไขคือ ให้ผมช่วยเขาหลุดพ้นข้อหาคดีติดสินบนประมูล คุณก็เลยรับปากเขาเพราะอยากจะเปลี่ยนไต พอถูกเขาจับหางไว้ได้ รู้ว่าตัวเองดิ้นไม่หลุดแน่ ต่อมาพวกเขาเชิญผมไปร่วมมาร์ติน จัวถิงกวง ปี้ยงเจียน ฟู่เทียนเย่า หงไปเหนียนกับลินดาลี 5 คนนี้เป็นขอทานที่เมี่ยวเจียตั้งแต่ยังเด็ก พวกเขาดูแลกันและกัน รักกันยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆ ดังนั้นประชุมทีไร พวกเขา5 คนจะปรึกษากันจนสรุปได้ก่อน ผมกับเจียนจื้อเว่ยจะตามไปถึงช้าหน่อย ตอนประชุมชอบดื่มไวน์ยี่ห้อมาร์ติน ต่อมาก็เลยใช้คำว่ามาร์ติน เป็นรหัสลับของพวกเรา7 คน 2 ปีก่อน จัวถิงกวงกับลินดาลีร่วมหัวกันต้มธนาคารว่านจีทำให้ธนาคารโอนจ่ายเงินให้กรุ๊ปถิงหุยยอดรวม 80 ล้าน เป็นความผิดร่วมกันช่อโกง ำธนาคาร เพราะ ว่า คุณ น ค้น จี ของคุณหลีไม่ได้นะคะ นี่คือหมายค้นจากศาลให้ความร่วมมือกับเราด้วยค่ะ 10 ปีก่อน หงไปเหนียนช่วยฟู่จินเย่าทำใบเสร็จปลอม สัญญากับบัญชี หลอกลวงประกันภัยหมิ่งสิ้น ชดใช้สินไหม 90 ล้านเหรียญ มีความผิดร่วมกันช่อโกง นี่พ บ วก ริ คุณ ษัท เอาเอกสารไปไม่ได้นะคะ พวกเรามาจาก ICAC นี่คือหมายค้น ผู้กำกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จัวถิงกวงติดสินบนเจ้าหน้าที่ระดับสูง รบกวนคุณไปสอบ ช่วย ปาก เหลืออง คำ ค์ ด้ว ก ย ร ค่ะ ค้าประเวณีคนไทย 3 ปีก่อน และมีข้อตกลงกับแม่เล้าองค์กร เมื่อเสร็จงานแล้วแบ่งกัน 4-6 ได้มาทั้งหมด 50 ล้านละเมิดกฎหมายป้องกันคอร์รัปชันและความผิดฟอกเงิน 2 ปีที่ผ่านมา จัวถิงกวงเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินฆาตกรรม ถูกเชิญไปสอบปากคำที่ ICAC ผมอ้างว่าตรวจสอบนานเกินไป สั่งให้ยุติการตรวจสอบทันที เพื่อแลกกับเครื่องล้างไตที่มีราคาสูงเป็นสิ่งตอบแทน ผมละเมิดกฎหมายป้องกันคอร์รัปชัน ผมรู้แค่นี้จริงๆ สีหน้าคุณอาดีขึ้นมากเลย ตั้งแต่เขาสอบปากคำแล้ว ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก สุขภาพเขาดีขึ้นเรื่อย อืม แล้วเธอล่ะ ๆ ฉันเหรอ ถ้าพ่อฉันติดคุก ฉันก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยก็รู้ว่า พ่อเป็นคนที่รู้ผิดแล้วแก้ไข คุณอาจางเคยบอกว่ามีครั้งหนึ่งพ่อเธอกับอาหัวเกือบตาย รู้ไหมอาหัวน่ะ พ่อฉันเอง ฮะ แปลว่าพ่อเรา2 คนเคยเป็นคู่หูกันเหรอ อือหือ เป็นอะไร ดูแล้วนายอารมณ์ ปี ไม่ดีนะ 1995 เครียดมาก ลานจอดรถ ICAC เกิดเรื่องที่บ้าน น้องชายของเมียฉันทำธุรกิจ ขาดทุนเงินก้อน ลั่ว โต จื้อหัว บังเอิญเสี่ยวซาน หลี ก็ เจิ้ง เพิ่งจะ เถียน เกิ ส ด มัยหนุ่ม ที่บ้านค่าใช้จ่ายสูงช่วยเขาไม่ได้ เมียฉันก็เลยไปกู้นอกระบบให้น้องชายยืม
ตอนนี้นายเลื่อนขั้นแล้วนี่ ค่อยๆใช้คืนสิ ฉันก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าน่าแปลกใจถึงกำหนดคืนเงินแล้ว แต่ไม่มีใครมาทวงหนี้ แล้วยังไงต่อ พ่อฉันบอกว่าเขากับพุ่มกับหลีโดนจับไปในห้องมืด คุณหลิว ให้เวลาผมอีกหน่อยเถอะ ผมไม่ได้คุณ400,000จะรีบหามาคืนให้ คุณปล่อยผมกับเพื่อนร่วมงานก่อนเถอะ ฉันไม่ได้บังคับนายสักหน่อย นายเลื่อนขั้นแล้วเนี่ยใหญ่โตแล้ว ฉันไม่กล้าเกรงใจนายหรอกฮะ จะเอาไงบอกมา พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ไม่มีอะไรฉันแค่อยากจะคบพวกนายเป็นเพื่อน ต่อไปเรา3 คนช่วยเหลือกัน ถ้าพวกนายตกลง นายไม่ต้องใช้หนี่และฉันก็ยังจะให้โอกาสพวกนายหาเงินเยอะๆเลย อย่าแม้แต่จะคิด ผมยอมขายบ้านทิ้งก็ไม่ยอมตกต่ำเหมือนพวกคุณ ว่าใครตาม ฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่กลัวแกหรอก หัวแข็งจริงๆเอาให้ตายไปเลย ไม่เห็นจะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอะนี่หยุดนะนี่หยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ตายแล้วปล่อยเขา แล้วพวกเขาเป็นไงบ้าง ยังดีที่คุณอาจางเห็นพวกเขาถูกคนจับก็เลยไปช่วยไว้ทัน เจ้าหัวฉือสมัยหนุ่มหัวหน้าจาง เอาหัว ผมไม่เป็นไร ลุกขึ้น หัวหน้าจาง เป็นไงบ้า พ่อง เธอบอกคุณอาจางว่าเขาไม่ลืมความตั้งมั่นของตัวเอง สุดยอดเลย บอกตรงๆที่จริงแล้วพ่อเธอน่ะสนับสนุนให้ฉันสอบ ICAC แล้วฉันจะเป็นคนที่ทำให้คุณอยู่ ICAC ต่อไหมนะ โอ้ฮัลโหล ฮัลโหล เจยฉิงไม่ไหวแล้ว ถ้ายังมีความเป็นคนมาดูใจเจยฉิงเป็นครั้งสุดท้าย เจยฉิง ต้องแข็งใจไว้นะ พวกเขากำลังมา มองหน้าฉัน พวกเขากำลังมา จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว นี่เป็นไงบ้างเจ๊ฉิงเรามาแล้ว เจ๊ฉิง เรามาแล้วเรามาแล้ว อีฝัน ใกล้ถึงแล้ว อีฝันกำลังมาใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะแข็งใจไว้ แข็งใจไว้เจยฉิง เจยฉิง ฉันต้มน้ำชาไว้ให้แล้ว กลับไปกินที่บ้านนะ แล้วร้องเพลงให้พวกเราฟังด้วยฮะ เจียฉิง เจ๊ชิง พ่อแม่พี่น้องรอเธอกลับไปร้องเพลงนะ เจ๊ชิง อาจารย์แม่ไง อาจารย์แม่กำลังมาฮ่องกง โถ แข็งใจ เจ๊ ไว้ ชิง เจ๊ เจ๊ฉิง เจียฉิง แข็งใจไว้นะ เจ๊ชิงแข็งใจ เจีย ไว้ ฉิง อีฝัน อีฝัน อีฝันใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอดทนไว้ เจ๊ฉิง แข็ง เจี ใจ ยฉิง ไว้ ใจ เจ๊ฉิง ไว้ เขาใกล้ถึงแล้วนะ
เจียชิง ไนท์คลับเฟิงหัว สำคัญมาก ของเจียชิง ไม่มีใครเห็นหน้าฉันหรอกแต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงตื่นเต้นมาก ทั้งที่เพลงนี้ยังไม่เสร็จ แต่ว่าฉันอยากจะบันทึกไว้ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมาก เพราะว่าฉันได้เจอกับเพื่อนรัก4 คนที่พลัดพรากจากกันหลายปี ถึงแม้ว่าพวกเราจะเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่ว่าฉันจะทนุถนอมมิตรภาพของเราไว้ เป็นเพราะพวกนายทำให้ฉันมีไอเดียที่จะเขียนเพลงนี้ จั๋วอีฝัน ฉันขอบคุณนายมาก นายให้กำลังใจฉัน อย่ายอมแพ้ นายทำให้ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้แน่ เอาเป็นว่าได้รู้จักพวกนาย เป็นเรื่องที่ดีใจ มีความสุข ที่สุดในชีวิตของฉัน 你在，我在，际遇不免分开。心在，人在，伴着经历时代。你在，我在，离开才会回来。过去，未来，这情分不改。失恋后的拒绝，梦想一夜幻灭。 พอเจอนายแล้วทุกครั้ง ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก อยากเจอนายอีกครั้งเร็วๆ แล้วก็ตอนฉันนอนหลับทุกคืน ฉันคิดถึงนายตลอดเลย 记忆不会破裂，在路上再相约 ，My friend。 ฉันไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จักแล้ว ฉันคิดถึงพี่มากเลย ฉันก็ไม่เหมือนเดิมนะ ฉันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่มีใครเรียกฉันในหมูอ้วนแล้ว ดังนั้นพวกเราต้องเจอกันบ่อยๆ พูดคุยกัน 人才伴着经历时代，你在，我在，离开才会回来。过去，未来，这情分不改。失恋后的拒绝，梦想一夜幻灭。面对多大风雪，信念着心改写。抵不过的岁月，移不开的离别。 อย่าไป ไม่ไปหรอกฉันไม่ไป ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ My friend。
สำนักงานตำรวจฮ่องกง ตอนนี้เราได้สูญเสียเจ้าหน้าที่ไป1 คน ฉันไม่อยากเห็นนายมีอันตรายอีก นี่ภารกิจสายลับของนายสิ้นสุดลงแล้วทำได้ดีมาก ยังไม่เสร็จครับ ผมไม่ยอมให้ผู้บัญชาการปี้ตายเปล่า ฉันรู้ว่านายแคร์คดีของจัวถิงกวงมาก แต่ฉันเป็นผู้บังคับบัญชาของนาย ฉันมีหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยของนาย งานที่นายทำมันเยอะพอแล้ว ไม่พอสักนิดเดียว ที่ผ่านมาโจวถิงกวงฆ่าคนวางเพลิงทำทุกอย่างเลย เพื่อเงินแล้วเพื่อผลความผิดเขาทำทุกอย่างจริง ๆ USB ของผู้กำกับปี้หายไปแล้วก็จริง แต่ผมมั่นใจว่าในนั้นมีบันทึกโจวถิงกวงฆ่าอีใจายซือตาย กับให้ลินดาลีเป็นพยานเวลา ฉันจะลองขอเบื้องบนดู เชิญลิดาลีมาสอบปากคำอีก หวังว่าเขาจะยอมให้เรากันไว้เป็นพยานเปิดโปงจัวถิงกวง คุณจาง เราจะเริ่มปฏิบัติการควบคู่ตำรวจตอนไหนครับ พวกโจถิงกวงอาจจะหนีได้ทุกเมื่อ พวกเรามัวช้าอยู่ไม่ได้นะ เจียเฟิงฉันเข้าใจความรู้สึกของนาย ฉันก็ไม่อยากปล่อยโจทิ้งกวงไป ตอนนี้ฉันกำลังรอตำรวจส่งมอบพยานมา เราจะได้ร่วมมือปฏิบัติงานพร้อมตำรวจ นายอดทนอีกหน่อยโอเค ช่วงนี้ ICAC กัดพวกเราไม่ปล่อยในว่าพวกเราจะเดือดร้อนไหม เราตกลงกันที่คฤหาสน์แล้วนี่ ช่วยกันเก็บความลับไม่ต้องพูดอะไร ปล่อยให้พวกเขาสืบ ดูสิจะสืบได้อะไรบ้าง เราหลีล่ะ ได้ข่าวว่าเขาฟื้นแล้วหรือยัง ไม่ได้ข่าวอะไรเลย คุณชาย พวกคุณช่วยฟอกให้200 ล้าน ครั้งนี้นะ ผมจะให้ค่าจ้างพวกคุณ 15% เลย เกรงใจเกินไปแล้ว อะไรเนี่ย จะโกงเราเหรอ หมายความว่ายังไง ความหมายก็คือการร่วมมือของเราสิ้นสุดเพียงเท่านี้ เราร่วมมือกันดีๆทำไมสิ้นสุดเพียงเท่านี้ มีเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่า ร่วมมือกันดี พวกคุณเห็นผมเป็นไอ้งั่ง เงินค่าจ้างที่รับจากผม สูงกว่าคนอื่น2 เท่า ร่วมมือกับผม เห็นผมเป็นไอ้งั่งนะซิผมรู้ทางพวกคุณแล้ว กลับกัน พวกคุณเป็นคนโง่ที่เห็นแก่เงิน จนถึงขั้นตาบอด หัวใจก็บอดแม้แต่โปรเจกต์เกาะเอลนิโดเป็นของปลอมก็ยังดูไม่ออก โปรเจกต์เอลนิโดเป็นของปลอม ตอนแรกผมคิดว่า พวกคุณเก่งกันมาก สืบรู้ว่าโปรเจกต์ X เป็นของปลอม ก็ไม่น่าจะไปหลงเชื่อโปรเจกต์เกาะเอลนิโด แปลว่าคุณรู้นานแล้วว่าโปรเจกต์ X เป็นของปลอม วันนั้นคุณแกล้งพูดถึงโปรเจกต์ X เพื่อหลอกผมติดกับ คุณกับถูหมินร่วมมือกัน สามีของถูมินเป็นอาจารย์ของผม พวกคุณทำลายชีวิตถูมิน ผมเคยรับปากเขาจะให้พวกคุณใช้หนี่ ผมไม่เข้าใจที่คุณพูดเลย ยังไม่รู้กันละสิงั้นผมจะพูดให้ฟัง พวกคุณยังจำเฉินตาชางได้ไหม ลูกน้องเก่าของพวกคุณ น้องชายเขาเป็นสามีของถูมิน เขาเล่าทุกอย่างให้ถูมินฟังแล้ว ตอนนั้นพวกคุณไล่ที่ตึกเก่าซีหวน ส่งคนไปวางระเบิด เท่าแก่ตึกเก่าสีหวนน่ะ ยังมีลูกบ้านไม่ยอมย้ายสักที ยุ่งยากใช่ไหมทำไมไม่ยอมร่วมมือกันดีๆอายาขอยืมคนหน่อยสิ ฉันอยากรู้ว่าพวกมันจะแข็งสักแค่ไหน ได้อยู่แล้ว ที่สำคัญคือไล่ไปให้หมด ถูมินลั่วจือเฟิงเหวยจี้หมิง ฟางเจียฉิง รวมทั้งลูกเลี้ยงของคุณ จางอีฝัน เป็นผู้เสียหายเหตุการณ์ตึกถล่ม จะพูดไร้สาระทำไมตั้งเยอะ จะเอาลูกชายมาขู่ผมเหรอผมจะบอกให้ อีฝันแซ่จัวไว้ยเขารู้ตั้งนานแล้วว่าเรื่องนั้นเป็นอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับผม คุณกลับไปบอกถูหมิน คิดจะยุแยงเรา2 พ่อลูก ฝันไปเถอะ แล้วลูกชายคุณบอกคุณหรือเปล่าหรอว่า หูมินก็คือลั่วจือซิน
วกเขารู้จักกันมานานแล้ว หลังจากเจอกันอีกครั้ง ไปหากันหลายรอบทำอะไรกันบ้างคุณไม่รู้จริงๆเหรอกลัวแต่ลูกเลี้ยงคนนี้ ไม่ได้มีน้ำใจให้คุณคนเดียว ความผูกพัน มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ ทำไมไม่คุยกันที่ออฟฟิศมาหาฉันดึกดื่นเลย บอสคะ อยู่ดีๆ คุณชายก็ไปเปิดไพ่กับจัวถิงกวง และฟู่เทียนเย่าค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะทรยศ หรือว่ากินเงินทั้งสองฝ่าย บอสสั่งมาเลย ผมจะไปถามเขาเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องถาม ทั้งหมดนี้เป็นแผนฉันเอง ฉันสั่งให้เขาทำแบบนี้ อะไรนะทำไมคุณถึงเปลี่ยนแผนแล้วคะ เล่นงานคนอย่างจัวถิงกวงใช้แผนเดิมๆไม่ได้ ฉันต้องทำให้เขาคิดว่าไว้ใจจัวอีฝันไม่ได้ แต่คนที่เราจะเล่นงานคือจัวถิงกวง จะทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัว คุณยุให้เขากับลูกชายแตกหักจะได้อะไรเหรอคะ บอสครับ เวลาของเรามีจำกัด ถ้าแบบนี้เสียเวลาเกินไปไหม เราใช้กลยุทธ์ธุรกิจเล่นงานเขาอยู่นะคะ ได้ผลดีมากเลย พวกเขาพูดถูก คุณไม่น่าเปลี่ยนแผนง่ายๆเลยนะคะ แผนเดิมไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย เรื่องราวเปลี่ยนไปหมดแล้ว คุณบอกให้คุณชายพูดความจริง ตอนนี้จัวถิงกวงไม่หลงกลเซ็นโปรจากเกาะเอลนิโด จากนี้เราต้องทำหลายอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณยังหลงเดินทางผิดหยาดเงินของเราจะเสียเปล่านะคะ ฉันเป็นคนตัดสินใจนะไม่ใช่เธอ ถ้าคุณยังดื้อรั้นเอาแต่ใจอีก ฉันจะไม่ช่วยคุณแล้ว เฮ้ย เธอโดนไล่ออก นาย เธอ ฉันจะจ่ายเงินชดเชยให้ เชิญ ไปสิ 雨天總掛念從前，球場上那可愛片段，突然又已一年，期望再會面舊朋友，就算心永未遙遠，但這刻或望見，即使重聚再短，時光可